ต่างกันอาจจะยืดเรื่องกันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งหรือว่าที่เป็นของเป็นอีกอย่างหนึ่งที่นี่ขอวัดที่วัดลดหลั่นต่างๆกันการที่ไหนก็ไปศึกษาเพื่อโลกไล่ไปในเดียวกันไม่พอจะได้มาติดส่วนเป็นระยะนี้ในด้านตาเข้าแต่เป็นมันยังมีหลายที่นี่จะเป็นกันหน่อยยังโดยเฉพาะยังเกี่ยวกับอะไรบ้างหรือที่ว่าที่หลายนิดเดียวเพราะในระยะนี้ก็พระผู้รับดีในมาติดตัวทั้งคารวะยังคารวะได้ในหลวงโรมาไม่ได้เห็นได้ทันต้นเย็นกำลังมองและกำลังสนใจในด้านการปฏิบัติธรรมของภาคามาเรียนรู้แค่ในด้านสิ่งธรรมะเป็นเวลานั่นแหละโดยเฉพาะในภาคอีสานเนาะมาเป็นแค่ท่านอาจารย์ไม่เคยเป็นมันตอนนี้น้ำก็อาจารย์มหาบัวก็ได้เขียนประวัติของท่านออกประกาศศีลธรรมดาเป็นทั่วเลยเผยแผ่เท่านั้นที่ยิ่งกว่านี้พอในการเป็นในการไม่หลงท่านที่ราชดาพิเศษแล้วก็มาเกิดเป็นหนังสือธรรมะที่เกิดเป็นหาท่านพอตัวถึงเรื่องที่เราอยู่เป็นหลายเดือนนี่แหละงานบ้านให้เราแต่แสดงว่าสายตาในด้านการปฏิบัติท่านกำลังให้ได้หวานโดยเฉพาะผู้รับผู้ใหญ่ยังไม่เกิดตัวนี้พวกเขาเรียกมีราคาเวลาตัดสินแต่เขาลังสนใจแต่เขามีต้องรับผู้เข้าถึงที่ไม่ไปเกิดตายแดนเป็นสาขาที่ขาดสาขางานในวันนี้นี่แค่ไหนไม่ไหวแต่ตามยังว่าเลยว่าเป็นปฏิบัติอยู่เห็นว่าเป็นท่านตามแบบอย่างเขาเป็นแต่ตามสายที่พอปฏิบัติมีคนท่านอกอย่างนั้นมันเป็นแบบรู้ได้มันเป็นหูเดินตาสำหรับผู้ดูมองเห็นถ้ามันมีการปรับปรุงแก้ไขเป็นคำสั่งเข้าไปแต่ดีการปฏิบัตินั้นอาจจะไล่หล่อไปเรื่อยๆเรื่องจะเป็นยังไงเราจะได้เรียกเรื่องกันเรือจะถึงต้องไปเดี๋ยวเราไม่รู้ละเรื่องของท่านแต่ว่าถ้าที่นี่เราไปเป็นบางคนเราอย่างที่ดูถึงกันเราไปเราไม่ได้ใช้เราเลยแต่บางคนก็อยู่ที่ต่างๆเราว่าเพราะใครอยากอยู่วันนี้โมเดลแบบนี้จะหาเจออยู่ก็เจอของแต่อยู่เป็นแบบนี้ของตาที่เคยเป็นมากเลยเวลาไปศึกษาโลกมันก็ต้องไปกันด้วยกันตามสมัยของพระอาจารย์มันที่เขาบอกหรือสมัยทางโบราณการเรียนมาผมก็เป็นในทำนองเมื่อไปพบถึงช่วงไปในที่ทางการเมื่อการปฏิบัติธรรมเมื่อมีผู้ถึงต้นพบข้องหรือเมื่อระวังศึกษาของประโยชน์ประสงค์แต่ก็มีการแนะนำที่แจ้งเหตุผลอย่างไรอย่างเป็นธรรมดาบางคนเข้ามาฝึกหัดดัดแปลงมาฝึกหัดแก้ไขแต่ก็ทำให้การพบข้องยุ่งว่าหลายเรื่องเขาไปอย่างไรเดี๋ยวไปศึกษาหาเรื่องกันมีคือเป็นข้อมุ่งหมายเดี๋ยวว่ามุ่งหมายไปทางอื่นว่าอยู่เรื่องทางนี้เลยว่าเรื่องของเขาแต่ว่าเป็นอะไรที่น่าจะทำมันไม่ได้แบบโดยเฉพาะของเรื่องศึกษาเรื่องศึกษาหาเรื่องพวกนี้แหละเป็นเรื่องของคนศึกษาไม่ปรับปรุงไม่แก้ไขไม่ยังประการเรื่องไม่ทิ้งเลยข้อที่เขาไม่พอเรื่องอะไรเราอยากให้ดีข้อมูลมาดีแต่ว่าในด้านถ้าเราจะเรื่องห้องแบบที่ว่าตั้งห้องตั้งเราจะให้กันดีมีพระธาตุตั้งห้องตั้งสามารถมีเหลือมีผ้าเรากินเยอะมากไม่ทำหลังตั้งเรื่องของวิชาเกี่ยวกับร่างมากจนเลยเมื่อเราถวายอย่างหน้าทางนี้แต่มีทางเส้นยังมีการเกี่ยวกับพระพระธาตุไปมั่นแต่จะระวังเรื่องข้าวเองธรรมะเราอยู่ที่ว่าพระธาตุดีในหลังพระธาตุในการไปทางมากในการปฏิบัติ
วันละอาวทางการนั้นต่อถึงการเสียสละตัวเข้าใจในท่านทางการเจอกับฝรั่งต่างแปลงของเรือสลายถึงเป็นสถานที่ร่มที่ท่าห้อยยังที่สีร่มสลายยังยังที่ห้อยกันมากแต่แสดงว่าสนใจคนนี้เรื่องนั้นถ้าไว้คนนี้ยังแบบเอาไปที่เทศเยอะเลยว่าที่ที่คนแต่พูดไม่ถึงว่าหนึ่งถึงว่าความเท่ดีหลายแต่อันนี้อย่างหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่พวกใครทำเพื่อนกันไปเลยในเรื่องกันหน่อยที่เราท่องอยู่แล้วท่องเห็นกันท่องเห็นกันมาจากท่องรู้กันเลยท่องรู้มาจากถ้าไม่ท่องรู้แล้วก็ไม่ท่องเห็นกันมากแต่ท่องเห็นมีประมาณพวกใครอย่างเรื่องเล่ากันมาไม่เป็นไม่บางสิ่งบางอย่างแต่เรื่องนี้มันจะเป็นของหนักที่กันเพราะว่ายังข้อเห็นของแต่ละคนตั้งข้อมูลตั้งศึกษาอบรมมากตั้งข้อมูลตั้งเลยประสบการณ์มากในการทำมาอาชีพนี้ทุกอย่างในทางหอกท่านเลยประสบการณ์มาหลายทางหลายเนี่ยเพราะเราไม่เบื่อแก่ตอนนี้นั้นเกิดเพราะเรามูเราปวดเพราะเราบั่นเรามุ่งเพราะเราพอเราเนี่ยก็คิดเข้ามามันก็เป็นธรรมดาที่ต้องมีการคิดเปลี่ยนอย่างนี้ก็หลายแต่ถึงหลายต่างๆก็พยายามปรับปรุงแก้ไขต่อกันในระยะที่ห้องมาเป็นที่มาเป็นทำเยอะเงินเยอะละเราควรจะเป็นคนทำยังไงแต่ในการกระทำในการเป็นอย่างไรมุ่งไปเพื่อความเจริญของมือของปวดที่ไม่เรื่องกันตลอดถึงพระศาสนาเข้าว่าสิ่งที่น่าหาเหตุผลใดนี้ดีหลายแต่ละตั้งคนกับตั้งยินกับตั้งพวกคนเดียวของมันก็ไม่ค่อยเข้ากันแต่ว่ามองมีเป็นมือเป็นการดีแต่ถึงแม้ว่าเขาต้องการเพื่อความเจริญทางหลักของเขาไม่ทางมุขนะอันนี้สองที่หน้าที่เราทำเนี่ยที่มุ่งจะได้ความเจริญทางวัดย่างเดียวก็ขาดมุขนะก็พอดีเป็นการกระทบกระเทือนเป็นหลักที่ใจกันของพระพุทธเจ้าจิตจะเล่นจะต้องมือต้องพวกเพราะว่าทั้งของในทั้งหมดก็พอดีด้วยกันเพราะมันต้องพร้อมกันพร้อมแนวย้อนด้วยกันต้องคอยจิตเป็นใจพวกกันอยู่เรื่อยต้องเอาเหตุผลเป็นเครื่องตัดสินที่มันอยู่ในทางการทำการกระทำงานนั้นทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเป็นการกระทำในทางที่ดีโดยมากก็ไม่มีเรื่องยืนหรอกเรื่องเรียนการปรับปรุงสถานที่วัดว่าศาสนาให้เรื่องกับการทำบุญทำทานตามเทศกาลประจำปียังไม่ประจำอยู่ซึ่งวันนี้เราต่างอยากให้ชื่อที่ว่าโลกว่ากันในระดับห้องเป็นหลักของเป็นที่มาทับหลักของหลักนี้ถึงนี้ทับการพุทธานรัฐเลยแต่อยากให้ฟังข้อมูลฟังข้อมูลของมูของปวดหรือว่าที่หน้าที่เหนื่อยเป็นผลละแล้วมันเพื่อนเราเพื่อนอันนี้ตาล่วงร้อยกันเลยทั้งหน้าหลายการเหตุการณ์ทำมันนี่ก็มาที่ดีกว่าไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวเป็นทำเลยถ้าจะทำไปทางจะทำเยอะไปหน่อยถ้าต้นเหตุมันนี่ทับเป็นทำเลยถ้ามันก็เป็นทำไปเลยถ้าต้นเหตุก็ถูกทับหรือต้นนี้ว่ามันก็ไปทางไม่ถึงอย่างนี้ที่เราบอกผลจริงขันท้าทายนั้นก็จำกันแข็งไปเรื่อยหรือแข็งไปเรื่อยที่จริงมาเสร็จแค่อะไรอย่างหรือว่าจะได้ว่าอะไรยังกระดานเราให้ห้องที่หน้าที่ยังต้มได้ว่าอะไรให้ที่หน้ากับไปหาจิตใจของเจ้าครับจิตใจก็ดีพักของกันแน่อยู่แน่ยังแน่ก็เข้าใจแน่เกิดยินหนาละอาใจละอะไรยังจะมากแบบนั่นจะทำบุญน้อยเลยก็จะได้กระตับไอ้ต้นได้ดีแล้วก็ดีเพราะว่าใจเขายังไม่ดีไอ้เรื่องถึงต้นเหตุตัวจิตหน้าเรื่องแรกตัวดีๆการกระทำต่อไปนี้เลยนะในมาหลายยังไม่ได้เกี่ยวของเรื่องมาดูให้หรอกแต่เรื่องว่าได้เป็นแค่จิตหน้าทุกจิตในสันเลยได้อย่างได้สามารถที่ทำได้ต้นดีเท่ากันให้ต่างกันเนาะเราก็เลยทักของว่าเลยแต่ถ้ายังเขาพูดที่ไม่ได้เดือดร้อนนี่ก็พูดงานขึ้นต่อไปเลยจะเป็นงานดีเอามาที่หน้ารังนี่เลยโดยเฉพาะย่างยิ่งก็ต้องอาศัยโดยเฉพาะสงฆ์เป็นที่พึ่งพาพอพูดอยู่
ว่ามาเป็นหน้าที่ของพระที่ดีเป็นผู้ที่น่าหาเหตุผลว่าการปฏิบัติธรรมอย่างนั้นมีผลเสียหายเลยมีผลได้เลยไม่ดีไม่ดีเกิดขึ้นการได้แบบเราแบบพอเกิดมาเกิดเลยแต่ต้องคอยพิจารณาแนวน้ำเหตุผลไอ้ก็อย่างละเอียดของพระราชาแต่ต้องผู้ก็จะมุ่งดีไว้อยู่ในการกระทำแต่ต้องเป็นหน้าที่ของพระโดยผมทั้งที่เห็นว่าเขาได้ได้ดีก็แล้วเขาก็ปล่อยแต่ไม่ดีอ่ะไม่ดีแล้วก็เป็นมือแต่พอเลิกได้ดีเขาก็ต้องศึกษาต้องย่องเห็นข้อเที่ยงเห็นได้เลยแต่ตั้งขั้นตั้งอาศัยเป็นกันแล้วกันว่าในเพื่อนกับเพื่อนวันละเยอะเลยครับก็ได้ตามเรื่องว่าเราพิจารณาหาคนมาเลยว่าไม่ดูแลกันนี่ปล่อยกันเลยก็เลยเนี่ยตาของความเป็นกันกันก็เลยคิดแต่ว่าเรื่องนึงก็เลยติดเรื่องว่าเรื่องนึงนะเราต้องไปอยู่น้ำกันก็ได้อาศัยกันก็นี่เนี่ยตาของหน้าของความเป็นกันกันเลยนี่เรื่องก็จะปล่อยไปตามเรื่องมันแต่ว่าน้ำแบบนี้หนักมีของพระผู้ให้อยู่ที่เดียวมูเลยเรื่องว่าหรือปอกเพื่อจะของเขามีกินนั้นเขากินยาเมื่อกับการกินเมื่อกับการกินยากินกับการกับได้ไปเรื่อยเดี๋ยวนี้เดินท่าติดถึงนี่ติดข้างนี้นั่งกับไฟกันนั่งรับตาเรื่องนี้เรื่อยเนี่ยมันก็เรื่องเยอะที่ตัวเสียไปมันก็เป็นหน้าที่ของผู้อยู่ที่ต้องเป็นที่หน้าเด็กเราเพื่อนกันเราเพื่อนหาเข้าในน้ำเหตุผลในบ้างเลยหายพวกนั้นก็บ้างเป็นงานเป็นเรื่องเขาเพื่อนถ้าเขาไม่บอกเป็นคิดหน้าที่ของเขาถ้าเขาบอกว่าเขายังไม่ต้องคิดหน้าที่เป็นหน้าที่ของเราตัวเขาบ้างเป็นไปเรื่องเสียหายทั้งยังไงก็ตามไม่ร้ายก็ตามเป็นหน้าที่ของคนมันมีการกระทำติดต่อกันมีเป็นท้ายถูกมีในการกระทำทุกอย่างมองมันเข้าที่กันเพื่อต้องไปตามเรื่องเราเพื่อจะไปเรื่องที่ทำไปห้องแล้วมั้งอันนี้ก็นั่นก็ได้ก็เมื่อเขากันเมื่อไปทำเรื่องไม่เป็นทำมาเดือดร้อนเลยเรื่องการกระทำเองก็ได้แต่ไม่เป็นทำเราไม่ยินดีเลยที่จะไม่เลยอย่างไม่มีสบายในการบริหารสิ่งต่างๆเลยของทางท่านจะต้องมีข้อเรื่องมีข้อเกี่ยวกับหน้าดีต้องการจะมอบพุทธันรัตเกิดแต่ทางท่านที่เขาเห็นว่าอันนั้นไม่ได้ดีเขาก็ยังเป็นเงินรัตเกิดเป็นพุทธันเกี่ยวกับเกิดอะไรต้องเอาไปใช้คิดน้อยนิดเดียวมันคิดน้อยๆมันจะไปขยายโลกกว้างออกไปที่จะใช้ในหัวไปคิดเรื่องเดียวว่าจะว่าใหม่ได้เหมือนเงินไปกันแต่ว่านี่ที่ต่อไปจะใหม่ได้เป็นเท่าไหร่ละเอาลูกการเรียนคิดไปในด้านภายในเกี่ยวกับการกระทำอย่างข้าวของเรื่องอะไรระวังนี่ว่ามาดูเกิดผ่านโดยไม่ได้สิหรือไม่ได้คิดในอันไม่ได้คิดหน้าเราให้ดูถึงข้าวภายหลักภายในท่านชมตัวและตัวเรื่องถ้าต้องคิดหน้าเล็กตัวอย่างทำได้ยังไงทำเสียยังไงเพื่อนเป็นยังไงเพื่อนทำยังไงอันนี้ดีก็ดีเลยมันเป็นงานที่ดีให้เราคิดหน้าเรื่องของศาสนาห้ามประพฤติปฏิบัติธรรมมันเป็นเครื่องประดับกันหน้าเพื่อให้มีกันหน้าคือที่หน้าในการกระทำนั้นตัวอย่างเป็นไปเพื่อความราบรื่นเป็นไปเพื่อความทุกข์สบายไม่ได้เดือดร้อนเป็นได้ก็เป็นรักมันไม่เรียนกันการกระทำนั้นตัวอย่างอย่างที่หน้าครับแต่ว่าเขาผ่านเห็นมากกว่าดีเป็นเรื่องละแต่มีสิ่งอะไรมีสิ่งอยู่ได้ดีเลยก็ได้แต่เป็นธรรมดามีคนมาบอกของพยานเกิดไทยก็เป็นเมื่อไปเรียนเขาพูดถึงการร้องดีที่เราเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำมันต้องมีสิ่งมีภาพนี่เป็นธรรมดาแต่เขาบอกที่นี่ว่าเป็นคู่เพื่อเป็นคนเปลี่ยนที่เป็นพลังเป็นผลแต่มาถ้าเรามองไปในการทำงานตาก็ตั้งต้นตั้งเราก็เห็นเป็นใหญ่โดยว่าอาศัยหลักธรรมะเป็นหลักเราไม่ใช่นั่นพระพุทธเจ้าสอนเลยว่าเมื่อที่พระไตรทั้งสามเรื่องอัตตาที่พระไตรเรื่องโลกาที่พระไตรเรื่องธรรมะที่พระไตรเมื่อเราเคยเห็นกันนะอัตตาที่พระไตรที่เราเข้าเห็นอย่างของเป็นไงอันนี้มันก็ไม่ค่อยดีโลกากับเราโลกเขาเป็นไงมันก็ไม่ดี
เนี่ยมันเป็นเรื่องนี้ก็เลยเอาธรรมะเป็นไงธรรมะที่แบบมีเป็นรักในตัวไปเพื่อระดับสมัยนี้ได้สมัยเรียนอะไรว่ามันเป็นแต่เข้าชีวิตรักนี่ว่าผมพอเข้าเป็นหลักปฏิบัติธรรมอย่างสบายการกระทำนี้มันก็ดีธรรมะที่แบบไหนส่วนเล็กๆไปหน่อยเชื่อเขาแบบให้หน่อยได้ที่ก็ได้ยังไงเขาไม่ได้ว่างหรอกเข้าชีวิตการกระทำอย่างนั้นเป็นทับเมื่อมีเป็นถ้ำแหละซึ่งเมื่อมันเป็นยังไงก็ได้หรอกที่ใจเข้าไปเป็นถ้ำไม่เย็นทางที่มันไปเลยจะเลิกจะให้ที่รักกันอยู่มันเป็นไปโคตรดีไอ้เรื่องโลกนะมันธรรมดาเราไม่ต้องยึดมันยึดกันตลอดรับตลอดกันละก็ต้องตัวโลกถ้าเดี๋ยวต้องเขาร้ายกันไปเลยทีนี้มันร้ายกันไปเลยมันต้องคือที่หน้าให้พ่อมองพ่อพูดเดี๋ยวจะกลับเลยว่าแต่ที่ว่าเนี่ยเรื่องต้นหลอกต้นลาหรือว่าเขาบอกทำต้นเรื่องของแต่ละคนแต่เราบอกเลยว่าไม่นานต้องนานเป็นหนักที่ที่ให้ต้องมาดีจางที่มาเป็นจริงที่หน้าให้มันก็อยู่มันเป็นถ้ำเลยเป็นถ้ำเลยเราไม่ได้วางไม่ได้ถือเรื่องของของสัตว์เราก็ขยี้นะมันเป็นตั้งแต่เลยว่าเขาว่ามันมาปฏิบัติถ้ำอย่างนี้ปฏิบัติถ้ำเรามากแสงอีกเราไม่ให้ดีมากทับทิงอีกมากประดิษฐ์ประดอยอีกมากแต้งอีกจะได้เข้าเป็นเนื้อเกลือของมาจากตลาดแล้วเขาจะมาปรับปรุงไหมเพราะเราไม่ได้จริงๆปรับปรุงไหมอันนี้อะไรได้เราต้องปรับปรุงไหมเป็นอาหารหรืออะไรอะไรผมก็ถูกกระทำกระทำน้องๆเขาจะเผานี่ถ้าเราจะเรียนถ้ามาต่างๆขั้นไหวต่างๆวิทยาวิทยากระทำเราเอามาปรับปรุงมันเป็นทับเมื่อเป็นถ้ำหลักมันจะเริ่มเย็นมันต้องการมีคนปวดแล้วขนาดเล็บติดการกระทำมันก็จะค่อยดีเพราะว่าดีมันบางนี่บางปวดแต่เรื่องถึงเกิดปัญหาเรื่องถึงที่ใจอะไรนี่ขนาดมีปัญหาเพื่อรักมีการกระทำอะไรแล้วยังโม่ๆเลยทั้งสองว่าอะไรเงี้ยเลยถ้าเราทำให้แบบคอยไปทำไปเรื่อยๆนี่ว่าไม่เลี้ยงกับการเลี้ยงกำลังให้เราเราอุตส่าห์คนปฏิบัติทั้งนั้นทั้งโลกเนี่ยไปเยอะๆมันก็สบายดีนะของมือมันเป็นปัจจัยเรื่องอะไรตัวเวลาหนึ่งแบบแต่ว่าห้าก็คอยทำไปตามเรื่องแต่ถ้ามันสภาพไปมันก็ไม่ได้ทับของไม่ได้กินกันนี่ก็ให้ไปทำไปในการเดินแก้ยากให้เป็นถึงเดือดร้อนของแล้วก็ดีไปเรื่อยๆนี่แหละอันนี้มันเป็นทับมาเยอะๆหรือทับของทางมันมีอย่างอันนี้เนี่ยอะไรนั่นแสดงว่าเป็นทับว่าเป็นนี่ผมก็เป็นได้เยอะเลยครับผมนะว่าเป็นก้อนเห็ดที่เป็นแค่ตัวหน้าพวกดีเข้าแต่ผมว่ามันว่าเป็นผมว่าเสียแบบเข้าที่ว่าเกิดว่าใครแต่เดี๋ยวเข้าเป็นนักปฏิบัติบางอันเจอจุดติดจริงๆเลยเมื่อแต่แล้วถ้าทางเรานี่ร่างกายทั้งวิญญาณเนี่ยเราไม่บอกให้ว่าอะไรมันแพ้พื้นไปเลยเป็นที่การรักษาการเป็นไข้ไปเลยเป็นปัญหาแต่ในบางการเราเป็นปฏิบัติภายนอกเพื่อตัวเพื่อการงานก็ไม่ดีเพราะว่าหน้ากันเป็นปฏิบัติธรรมะได้มาได้หลายก็ไม่ต้องเลยแต่ถ้าทำนักศึกษาเท่านั้นหรอกไม่ได้ทำเลยก็ดีแต่เราเข้าในทางอาจจะเป็นนักศึกษาก็เลยได้ยังไงก็ได้ปฏิบัติยังไงก็รู้ยังไงให้ยอมมากที่หน้าเป็นเข้านี่หรือว่านี่เข้าเส้นเกลือไขตามพวกนั้นที่นั่นนี่เหตุที่ผลเส้นเลยแต่เราจะให้อ่านก็ได้ยังไงแต่ตอนนี้บางแห่งนี่ผู้คนปฏิบัติอยู่แม่เห็นแม่ปฏิบัติดีหรือว่าวิธีดีแม่น้ำมูแม่ยังแม่อะไรดีโดยมากผู้เนี่ยไม่ค่อยรับฟังถ้าเราฟังเราอ้างไม่ดีเพราะว่าให้เกิดหน้าในคนไทยให้เกิดเป็นแบบต้นมันไม่ดีนะมูหรือว่าแต่ถ้าเรามุ่งเกินตัวหาทั้งจิตกันเรามากเราเข้าใจแต่ก็มากแบบนี้เลยไม่รู้มันเป็นเยอะเลยของมูก็ยังให้เรื่องนี้แหละยังมีเรื่องที่พูดหาทั้งจิตกันมูแล้วก็เข้าใจกันมีเลยเป็นเรื่องนี้มันเป็นง่ายเมื่อว่าพระเรายุ่งเลย
เราเคยเห็นว่าหลายคนเอาเดี๋ยวพูดถึงคือพ่อหน้าพ่อแม่นี่การเห็นเอาเป็นธรรมมันอยู่ที่ไหนนี่แต่จะพ่อแม่เป็นธรรมดาการจะว่าอย่างแม่น้ำมือพ่อจะของไปเห็นของเพิ่มโลกอะไรอย่างมากฝากว่าฝังมือเนี่ยอย่าให้มือเป็นเรื่องอย่างนี้อย่าให้มือเห็นน้ำเดี๋ยวทำยังไงแต่ผู้ฟังอย่างเลิกเป็นไปอยู่นี่เราเป็นผู้ที่ผู้ดีที่โตเป็นอย่างนี้ที่เรียกว่าจะของก็ดีเราก็เลิกขาดไปนะตามไปทั้งหมดเลยหายเสื่อมหมดอันนี้คือเป็นอะไรที่มีเขาเรียกว่าต้นงดนี้เกิดขึ้นอย่าถึงนี้มากนะเป็นไม่ได้แสงกันมากเลยต้องเตือนรับธรรมะหรือตัวธรรมะนอกธรรมะไปที่หน้าเรื่อยเลยไม่ที่หน้าเลยเตือนเป็นรับคนพวกไม่พอเลยข้างในมันเกิดขึ้นมาเลยเพราะนั้นเขาจะเป็นเรื่องแต่เราบางคนไม่ที่หน้าเลยเรื่องเราเกี่ยวของก็เป็นเรื่องเรื่องจะเป็นเรื่องที่ข้างนอกผมเราเป็นไม่ว่าผู้เราไม่ผิดเจ้าของอะไรผิดที่เด็กบางทีออกความเป็นใช่ของไม่ต้องเกิดขึ้นไม่ได้ของอะไรไม่พวกห้องเราจะต้องว่าเป็นบาปเดี๋ยวเมื่อถูกการต้นเห็นมาห้องจะเลิกห้องกันนะเราเลิกได้แบบเลิกได้เลิกอย่าไปเป็นเรื่องนี้ทั้งคู่แต่มันนอกกายเป็นเรื่องของมันอันนี้ตัวนั้นคนนี้มันจะมีการกระทบกระเทือนกันอยู่บนไหนก็ได้ล่ะอย่างอารมณ์คนนี้ทดสอบอารมณ์คนนี้แต่ห้าทดสอบเขาให้ได้แค่ดีแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่มันเป็นที่เรื่องเชื่อเจ้าของเลยแต่หน่อยเขาไม่ถึงมาเชื่อเจ้าของเราไปเชื่อเรื่องข้างหลังผมถ้าจะรู้ว่าโดยที่ตัวนี้มันขึ้นตั้งขึ้นมาก่อนว่าไปได้โดยแต่ละใครคิดพอว่าจะของผิดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมหรือทำธรรมถามมีคนที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยหรือว่าผู้ที่ยิ่งดีน้ำมูลผู้ที่ต้อยยิ่งดีมูลดีตาเนี่ยหายากอยู่เราอยากหาทางที่จะหาทางทัดผมเลยแต่ถ้าทำมันเกิดเป็นงานปฏิบัติธรรมเลยเรื่องพระสงฆ์ธรรมเลยบางทีมันเป็นธรรมไปต่อธรรมไปดีเรื่องเกิดขึ้นเลยนั่นคือมาหลักธรรมะโดยมากเป็นการสื่อเพราะว่าซึ่งเมื่อมันเคยถูกโขกกันมากจนน่าใหญ่เลยของโลกแต่มีการกระทำเพื่อที่เกินหนาเกินแล้วมันหาทางที่ทำกันแล้วก็เพื่อนเห็นว่าพอใจเกิดวิจัยเกิดขึ้นมาแล้วอันนั้นเกิดไปหน้าหรือเกิดไม่ได้เกิดจากเป็นที่ไหนมันตากไว้มันบอกว่าอะไรแต่คิดที่ให้อย่างไรก็ที่ท้ายอย่างไรก็ดีดูแบบนี้ที่นี่น่าคิดอยู่หันเดี๋ยวว่าอย่างนั้นเป็นหัวเราเลยนี่เราไปทำว่านั่นจะเป็นเรียกว่าสังของก็ดีเลยแต่พูดถึงสมัยหนึ่งวันนี้วันหน้าที่หาแล้วก็ทำใจเลยนะภายในเรื่องของเรื่องดูระเบิดใจดีเนี่ยดูระเบิดเวลาอย่างนี้ดูระเบิดเป็นนั่นเลยมุกแล้วพวกนั้นดีก็ดีนะถ้ามันจะดีแน่เลยนะเพราะถึงการเรียนเรื่องอันนี้คนเรียกว่าถูกบวกเลยถูกที่ไม่ดีเลยที่ไม่คิดไม่ได้ทำมาเพื่อเห็นว่าเราเชื่อในของไปเลยเชื่อในทางที่ท่าเลยที่ไม่ดีเลยมองอย่างนี้มองตรงข้ามมองเป็นงานปฏิบัติแต่ถ้ามันในฟังเราไปโต้อย่างนี้มันก็ไปนี่ของเราวันแต่อย่างนี้ผมนี่ต้องยึดต้องปวดเนี่ยอะไรมีต้องคิดแน่ๆมีหรอกมาไปนี่อะไรมากพอควรคิดแต่เดี๋ยวเราไม่ได้ในเวลาที่นี่เพื่อว่าอะไรนี่มันโตแล้วมันต้องถึงมากกว่าเชื่อได้แต่เขาก็ว่าเป็นเจ้าขอบต้องคิดใจอยู่หันนะครับว่าเชื่อคนนั้นเราด้วยอะไรนี้ถ้ามาเขาก็ถึงใจเวลาคนถ้ามาเขาก็ถึงใจมันไม่ดีที่กันดีเขาจะคิดใจเขาไปเพ่งข้างนอกเลิกถูกที่ไม่ดีผมว่าหลอกเลยแล้วก็เหมือนกันแต่นะเขาจะเบื่อเมื่อเกิดข้อมล้มข้างถูกทำเป็นข้ออะไรมากกว่าเรื่องเหงาเรื่องดีที่น่าไม่เหตุผลมันได้ทับผมเขาเลิกกันเลยได้ถ้าหมันยังเขาไปดึงใจมีเรื่องมากเป็นอย่างนั้นแต่วิธีการต่างๆไม่ได้เป็นงานที่พวกเขาจะต้องเป็นที่น่าใส่เส้นในหัวใจ
คอยคอยทับคอยหรือเป็นปฏิบัติเป็นทับคอยทุกวันอะไรต่างๆเรียกว่ากันต้นตั้งเอาละเหตุผลนี่ลงดีท่ามหัวตัดสินมันต้นกับเราเลยนะครับออกไปทั้งกันไปทั้งกันสบายเลยครับเพราะว่าห้องมาอยู่เรื่องกันหรือว่าอยู่ในน้ำทำไมเราทั้งต้นตั้งว่าออกตัวซึ่งห้องต้นดีแค่เรื่องนี้ก็นั่งใจตายที่ใจยืดเนี่ยก็จะทำไปทั้งห้องแต่ได้ที่ไปก็ให้ไปเสียมาเลยเป็นการมีใครของทั้งฐานเรายิ่งทั้งหลอกเขาไปเลยเขาไปเลยไปยิ่งทั้งไม่ไปเลยเขากำลังไปยืดเลยใจเรียนคือว่าถ้าของเงินว่านี่มาทำผมคิดไปว่าให้มันรู้ถึงมันรู้ทำรู้ก็จะเรียกว่าไอ้ตัวนี้ตัวท่านพอท่านเข้าไปเนี่ยอันนี้จะโผล่ไปว่าแบบนั้นพยายามกันเลยในเรื่องของที่เหลือในหลักฐานนั้นแล้วพอถามเข้ามาคนเราที่เหลือแค่ละห้องเราพุ่งห้องของใจพุ่งไม่เข้าใจพอเนี่ยคิดหนึ่งคิดเดียวเลยจึงเป็นเหตุในเรื่องล่างไปใส่ยังคนกันในขณะต่างๆคนนั้นไม่เคยบอกกันคอยเพื่อจะให้ทดสอบเพื่อที่ทดสอบที่ใจของเอาเถอะเอาให้อย่าให้ขึ้นกับบาลบวางให้เข้ารับใจหัวมาคอยๆเมื่อเราถึงหน้าเข้ารับใจท่านเลยทดสอบก็ที่การกำลังว่าอย่างว่าผู้สอบเชื่อกับเราด้วยของท่านว่าแต่มันเป็นเมตตาได้สารในตัวอย่างให้คนแม่เป็นจะให้ให้ที่หายอย่างนี้เพื่อให้คนสอบจริงเพื่อยังวิเศษของเขาแต่ว่าเขาคนต้องไปที่ว่าแต่บางคนเป็นโรคไปถึงเรื่องมองกระโหลกนี่เราเป็นเรื่องของมีคนใหญ่ก็ทำได้อยู่ได้หรอถ้าเราทำได้เนี่ยเขาก็จะอยู่ที่เฉยด้วยการปฏิบัติธรรมอันนี้เขาให้ดีเจกันเลยให้ดีเจเนี่ยเดี๋ยวที่เขาทำอย่างก็ได้เพื่อแต่เราก็ถ้าย่อกันนั่นแหละนี่ก็ดีเลยนี่ก็ดีอยู่ในพูดอะไรเนี่ยนั่นมันไม่ได้เจอกันนี่ว่าจะตามเด็กเสริมไปตามที่เด็กของพวกนั้นไม่ได้เดินกันนะแต่ว่าวัตถุที่เรื่องจิตใจเรื่องของจิตมันก็เรื่องของที่เด็กจริงมันมีความท่าเรือเรื่องกับย่องกันไม่ตายอยู่หันท่าย่องมีคืนไม่อย่างนั้นเลยแต่ถ้ามันจะไม่เป็นเลยพอคนเข้าพูดดีมากกว่าคนที่นัดคือหาเส้นกับเรื่องที่ใจนี่นะถึงมากตั้งมากวัดขายถ้าตาได้มากเป็นการเส้นกับเรื่องยาเป็นยาเชื่อแล้วมันยาเป็นยิ่งยิ่งไม่ได้เลยคือยังไม่ได้ทอดเชื่อมันไม่ได้เพียงแค่ไม่ได้ที่มันมีเยอะเอาเป็นให้เราเป็นยังไม่ได้ไปแต่เราก็มาดีกว่าอันนี้ก็จะนำมาสีตาอันนั้นนี่เราจะพอดีมันได้ดีเลยต้องใจดีต้องใจเท่าไหร่แต่ก็ดีก็ดีแล้วในเรื่องมากก็ได้ดีมากเลยอันนี้ขอให้บรรดาพวกเข้ามากเข้ากันจริงที่ว่าเป็นสำหรับมูเข้าเป็นมือเป็นคุ้มหนึ่งให้วัดของเข้าเป็นขาหนึ่งแต่ต้องทางเป็นเรื่องเป็นเรื่องแบบที่นี่ก็ท่ามากกว่าปฏิบัติที่เล่นกันดูแลกันเมื่อครับเมื่อดีเรื่องนี้ก็ต้องเตือนกันบอกกันเพราะว่าหน้ากันทุกทีบอกข้าวกันด้วยกันนี้ก็ดีนี้ก็พวกเข้ากันในนั้นกันเป็นตัวบอกกันแต่ทำตัวเป็นผู้ที่มีเงินนั่นเลยแต่ที่ก็เป็นเงินบอกกันไม่เรียกกันแต่ไปทั้งกันมันจะมีว่าไปเรียกกันมาคือมันมาม้วนมาที่ตัวเองอย่างตรงนี้พอค่อยๆเป็นแห้งมากแต่เดี๋ยวเตือนกันไม่แต่ไม่ใช่เนาะบอกกันไม่แต่เนี่ยที่เราอยู่กันนั่นกันมันก็เลยเนี่ยเขาดีมากเลยเรื่องก็ต้องเป็นท่าก็ต้องเป็นงานเป็นเรื่องการต้องเตรียมกันนี่เพราะบางทีให้เป็นท่าเตรียมได้อยู่เรื่องเตรียมอะไรที่เราเตรียมความบอกเพื่อที่จะเอาใบที่วางเนี่ยนั่งอยู่การต้องการบางอย่างมันก็ได้สบายครับดีทำดีเลยในโลกเพื่อนนั่งกับโลกกระเอาการต้องการมาศึกษาหาได้ดีงานเขาศึกษาได้ดีก็ต้องศึกษากันนี่เป็นสิ่งที่คนแต่ว่าถึงใครท่าท่าเหลือแต่เลยว่าท่านดีนั่งก็ต้องเรียนท่านี้ก็ต้องศึกษากันนี่มันตลอดไม่เรียนใครเรียนเรื่องไม่เรียนเพื่อนนี่เพื่อนละถ้า
างคนตั้งเนี่ยตั้งคนตั้งหัวตั้งคนตั้งดีกันเยอะเลยเดี๋ยวเพื่อนมันจะจะน้ำมันจะอะไรอะไรโมโหเราเพื่อนดีว่าเพื่อนจะให้อะไรก็ต้องเอาอย่างเอาอย่างนั้นดีเพื่อดีนั่นเอาฝึกเอาทางมาตัดสินเลยเนี่ยขันมันอยู่เลยยังไม่ขันดียังว่าขันเดือดร้อนนี่ยังก็ต้นนาก็ต้นหลังมาทั้งกลางหัวใจหัวใจยังก็เดือดร้อนอย่างนี้แบบเขาเรียกว่าท่านดีลักษณะเขาว่าดีแล้วเขาว่าดีทั้งดีทั้งแล้วดีแล้วเงินได้ติดขันพาคันมองนี่ต้องเตรียมกันบอกกันแนะนำกันต้องเรียนดีในการดูแลรักข้ามเปลี่ยนอย่างคนดีเห็นข้ามเปลี่ยนเราเป็นข้ามดีตัวข้ามหยอกข้ามดีเราเป็นข้ามดีเราดีตัวข้ามหยอกเนี่ยไม่เรื่องนี้หรอกถ้าทีแรกเลยวิธีการก็ได้ไม่เลยถ้าเราจะไปเห็นอะไรเป็นข้ามหยอกต้องให้มีผู้ดีเลยนะดีที่เกิดขึ้นเนี่ยเยอะแต่แกนั่นใจเรื่องของให้ฟื้นเป็นแกใจเรื่องของขันใจมากเนี่ยเลยจะเห็นน้ำเพลินได้ทำเป็นเรื่องของที่ใจว่ามากเนี่ยไม่ใช่มันการคัดที่คัดเลยเรื่องอะไรของท่านเอาไว้เยอะคนต้องฝืนที่ใจมันแค่นี้ผู้คนปฏิบัติขันเลยคนเชื่อสิมันหายไปมันมีความเดือดร้อนทีนี้มันมองไปเราขันได้แล้วจิตใจมันแน่นมันมองเข้าไปนั่นแสดงว่าที่เด็กข้าคัดหูน้ำเพิ่มเลยมันจะเงินอันนี้จะบอกเราใครบ้างมีระดับเป็นพวกในการที่มีที่หน้าในการบริหารนั่นแบบนั้นว่าดีพอละให้เขาพยายามเล่นถึงรักธรรมะเนี่ยเป็นหลักเลยเขาจะอาศัยต้องเห็นของเขาไม่ต้องเห็นของตัวเองที่นี่เอารักธรรมะเป็นการถึงผู้รักเหตุผลให้เริ่มหันมันก็เห็นของตัวเองหลายแต่เรื่องต่างๆให้ผมว่าลงในหลักธรรมะแต่ผู้รู้สึกแรงธรรมะเป็นในหลักอื่นนั่นแหละแต่คนท่านของเขาแต่ก็ไม่ทางก็ของเพราะนี่แบบง่ายๆแต่ว่าทีนี้มันใจให้พวกมันคัดกันในต่างๆก็ต้องอันนี้โลกจากพอไม่ถือครับพอให้เป็นผู้ที่ปฏิบัติที่แต่เป็นครับแต่เราจะวาง